วัสดีครับคุณพันธ์มาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วครับเช่ารถกับคุณเอสสะดวกมากครับผมครับไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับครั้งนี้ไปเชียงดาวมาครับผมแล้วครับไปที่ไหนมาอีกครับแล้วก็วิ่งในนิมมานรถก็สะดวกเลยครับขับดีรถใหม่มากเดี๋ยวผมขอฝากร้านด้วยนะครับร้านดับเบิลทีมคาเดนยังไงความหน้าคุณพันธ์มาเลือกใช้บริการเราอยู่นะครับได้เลยครับขอบคุณนะครัครับบสวัสดีครับ